นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับกับช่อง ATS Channel นะครับวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะฮะการ reaction ซีรีส์เรื่องหัวใจในสายลม Dangerous Romance นะฮะ EP ที่ 10 นะฮะ3 ตอนสุดท้ายแล้วนะครับผมเข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้ว EP นี้พูดเลยว่าดราม่าแน่นอนดูตัวอย่างรอบที่แล้วมาคือมันต้องดราม่าแน่เพราะว่ามันจะมีการเหตุการณ์ที่เหมือนกับแบบคุณพ่อนะครับผมของตัวกังหันเนี่ยได้รับบาดเจ็บเข้าโรงพยาบาลนะฮะแล้วก็ต้องมีคนที่ถูกใส่ร้ายมีคนร้ายเกิดขึ้นทีนี้เรื่องราวมันจะเป็นยังไงสายฟ้าจะถูกใส่ร้ายหรือเปล่าและสายฟ้าหรือใครกันแน่ที่เป็นคนทำเรื่องนี้ให้เกิดขึ้นนะจะเป็นเนมหรือเปล่าที่เรากันไว้นะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อใน EP นี้ดีกว่าแต่ก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนนะครับผมทาง GMTV ที่อนุญาตทำเรีแอคชั่นได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับหัวใจในสายลม Dangerous Romance นะฮะ EP ที่ 10 ครับไปเลย
Let's go โคราชเชี่ยพ่อไม่งานยัดบัตรกูอะ100,000ก็100,000ผมขายพ่อกูจะโกรธไหมวะกูพี่ไปไม่ขายว่ากูจะไปซื้อคืนไหมถ้าพวกมึงอยากซื้อคืนนะไปหาเงินมา150,000ขอบคุณสำหรับ90,000นะพี่ไอ้สัตว์มึงโกงบิ๊กไบค์นี่เป็นของมึงเหรอวะผมขอร้องนะพี่ให้ผมซื้อบิ๊กไบค์คืนน่ะงั้นมึงขับเองกูจะบอกมึงแล้วใช่ไหมว่าอะไรที่มันเป็นของมึงแล้วอ่ะมึงต้องรักษาให้มันดีๆเซอร์วิสพิเศษจากทางโรงแรมครับคุณลูกค้าใส่เสื้อกังหันด้วยนะฉันเห็นพนักงานโรงแรมเลยใส่ชุดกูอะนี่ก็เป็นบริการพิเศษเหมือนกันครับเสื้อเนี่ยจะได้ติดกลิ่นของผมไปได้ข่าวว่าคุณลูกค้าชอบไม่ใช่เหรอครับกูว่าตอนนี้กูว่ามีกลิ่นตัวมึงติดเต็มตัวกูแล้วเมื่อคืนจัดหนักซะขนาดนั้นเมื่อคืนอะไรกูให้พูดใหม่ไม่มีเมื่อคืนก็ทำแผลเสร็จก็นอนเลยไงวันนี้ลอยเลยอุ้ยแรงนะอายุยังไม่18เลยนะเด็กๆยุงกัดมั้งยุงกัดเฮ้ยทำอะไรเนี่ยเฮ้ยโอ้ยไอ้ก้างไอ้ก้างจักรจีรอบหนึ่งเร็วกูหิวไอ้ก้างไม่เอากูจะกินเลือดเลยเหรอทำไมวะมึงลืมของไว้เหรอเปล่าอ่ะกูแค่คิดว่าไหนๆก็มาถึงโคราชแล้วกูควรไปซ้อมบอลดีไหมก็ดีนะแต่ว่ามึงจะไม่โดนโค้ชหยุ่มหัวใช่ไหมวะโดนตอนนี้เจ้งดีกว่ากลับไปโดนที่โรงเรียนมาแล้วยิ่งเสื้อบอลกูมีกลิ่นมึงแล้วอ่ะกูใส่แล้วเตะมีพลังขึ้นกัน300%จ้ะงั้นกูขอภาวนาให้โค้ชไม่เตะมึงก่อนแล้วกันไปแล้วไปชุบครับพ่อแข่งพรุ่งนี้เสร็จเดี๋ยวผมก็กลับแล้วครับแข่งครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อพ่อแต่เพื่อตัวผมเองครับโค้ชครับขอบคุณนะครับโค้ชที่ให้โอกาสผมเอาเถอะเป็นรุ่นก็แบบนี้แหละผมเคยผ่านมาก่อนเข้าใจดีโหกว่าจะกลับมาคุณนึกว่ามึงพาเพื่อนกูหนีไปต่างประเทศซะแล้วเป็นไงบ้างวะฮันนีมูนอะสวีทถึงใจปะดูที่คอจ้ะดูที่คอฮันนีมูนพ่อมึงสิไปโค้ชเขาเรียกไปซ้อมแล้วไปกูเลยไปมึงด้วยไปซ้อมตั้งใจซ้อมไม่ตอบเลยยังไงนี่ไปนู่นรางรถต้องหน้าใสเบอร์นี้หน้าต้องผ่องเบอร์นี้ให้กูช่วยไหมไม่มีงานอื่นทำหรอไม่อ่ะพอดีว่าคุณกิ่งเขาพอเดินเองได้แล้วอ่ะเขาก็เลยให้กูมาทำอย่างอื่นทำงานแบบนี้มีตังค์ซื้อนาฬิกาเป็นแสนเลยเหรอวะ
เรื่องมันยาวอ่ะ พอดีว่าคุณก้องเขาให้กูมาฟรีเพราะว่าเขาอยากขอโทษเรื่องที่เขาเข้าใจผิดกู แต่มึงเชื่อป่ะเฮียคุณก้องแม่งสะสมนาฬิกาโหดสัตว์บางเรือนแม่งเกือบ10 ล้าน เป็นคนรวยนี่แม่งดีนะอย่างไอ้รถเฮียเนี่ยทำไมเขาเป็นแค่เศษเงิน จริงๆ กูก็อยากมีเศษเงินไปซื้อรถแบบนี้บ้างกูอ่ะเดี๋ยวจะไปเที่ยวรอบโลก กูเหมือนกัน กูก็อยาก ไปเที่ยวอเมริกาใช่ไหม กูจำได้ว่าเมื่อตอนเด็กๆ มึงคลั่งเดอะฟาสต์มาก มึงบอกกูว่ามึงอยากเป็นวินดีเซล เฮียไอ้มึงจำได้ไงวะ เรื่องของมึงอ่ะ กูจำได้หมด ขนลุกกันนะขนลุกนะ แต่กูไม่คิดว่า เราจะมาเจอกันในสถานการณ์แบบนี้ เป็นไง ผิดหวังได้ดีเห็นกูเป็นเนี้ย ตอนนั้นกูก็คิดว่ามึงอ่ะ คงจะไม่เหมือนเดิมแล้ว แต่พอกูยิ่งเจอมึงมากขึ้น ยิ่งอยู่ใกล้มึงทุกวัน กูก็รู้สึกว่าไอเนมคนที่อยากเป็นวินดีเซลมันยังอยู่ แค่นี้กูก็ดีใจแล้ว โอ้ยฉันกลัวใจ เอางี้ป่ะ ถ้าเรารวย เราไปเที่ยวรอบโลกกัน ไม่รู้ว่าจะได้ไปชาติไหนนะ แต่ก็เอาดิ กูถามอะไรมึงอย่าง มึงไม่โกรธกูเหรอที่กูชวนมึงมาทำงานที่นี่อะ คือ กูรู้ว่ามึงเป็นห่วงกู จริงๆ กูก็โอเคนะ ที่ทำงานแบบเนี้ย แต่มันติดแค่ กูยังไม่ได้คุยกับลูกพี่กูเลยว่ะ ฮะ คือมึงแป๊บนึงนะ คือมึงโดดจากที่นู่นมาทำงานที่นี่โดยที่มึงยังไม่ได้บอกเขาแล้วยังไงเขาจะไม่เล่นมึงเหรอ คืนนี้แหละ กูว่าจะลองคุยกับพี่เขาดู ก็อาจจะไม่ใช่เนมทำก็ได้นะ อาจจะเป็นคนอื่นทำที่เป็นพวกแก๊งของลูกพี่ เนี่ยลูกพี่เนี่ย พี่เจ๋ง คือผม มึงมาก็ดีละ ช่วยกูโรยพริกไทยหน่อย2-3 วันที่ผ่านมาเนี้ย มึงหายไปไหนมาวะ ผมมีธุระนิดหน่อยครับ มึงรู้ใช่ไหมไอ้เนมว่ากูไม่ชอบคนโกหก ผมขอโทษพี่ คือผมไปทบทวนกับตัวเองมาว่า ผมควรจะลาออกจากที่นี่ดีไหม ทำไมมึงถึงอยากลาออก ผมไม่ได้อยากฆ่าใครครับพี่ ผมรู้ดีนะว่าพี่มีพระคุณกับผมขนาดไหนอะแต่ผมทำไม่ได้จริง มึงก็เลยจะหนีจากกู เพื่อไปขับรถให้บ้านคนรวยหน้าเหรอ ๆพี่รู้อะ กูเห็นแก่ที่มึงเป็นน้องรักกู กูให้มึงออกก็ได้ แต่มึงต้องทำงานให้กูชิ้นหนึ่งก่อน ให้ไปขโมยของแน่เลยอ่ะ
ลูกนี้ไม่ไปเชียร์กั้งอยู่ที่โคราชเหรอ แม่ก็รู้นี่ครับพรุ่งนี้ผมต้องไปงานวันเกิดท่านผู้ว่า ก็รู้อยู่ ถามไปงั้นแหละเผื่อแกเปลี่ยนใจ พ่อลูกเหมือนกันเป๊ะเลยนะแกจำได้มะ ตอนที่แกเด็กๆเนี่ย แกงอนแม่ หนีไปนอนบ้านเพื่อนเป็นอาทิตย์เลย แม่ต้องไปง้อแกนะ แกถึงจะยอมกลับ จำได้ครับ ตอนนั้นผมดื้อหน้าดูเลย ก็ไม่ต่างกับตอนนี้หรอกรีบๆทำงานให้เสร็จซะดึกแล้วจะได้ไปนอน แม่ไปแล้วง่วง ฝันดีครับแม่ แม่ครับ อืม ทำไมตอนนั้นแม่ถึงยอมไปตามง้อผมล่ะครับ ทั้งที่ผม พูดจาไม่ดีใส่แม่ขนาดนั้น ผู้ใหญ่อย่างเรานะต่างก็รู้ดีว่าเราไม่ได้ถูกไปซะ100%หรอกแต่อยู่ที่ว่าจะยอมรับตัวเองได้ไหมบังเอิญแม่ยอมรับตัวเองได้เร็ว ก็เท่านั้นแหละ จะให้พาไปร้านอาหารที่นัดไว้กับท่านผู้ว่าใช่ไหมครับ อืมฉันเปลี่ยนใจแล้ว เดี๋ยวช่วยเอากระเช้าไปฝากผู้ว่าแทนทีนะ เดี๋ยวฉันจะไปขับรถอีกคันหนึง คุณก้องจะไปไหนเหรอครับ โคราช ไอ้ก้างสู้เขาอุ้ยคุณพ่อ สวัสดีครับ มาได้ไงครับเนี่ย พอดีว่างนะเลยแวะมาดู แต่พอมาถึงปุ๊บพักก็ไลน์มาบอกว่าเย็นนี้มีประชุม เดี๋ยวก็ต้องกลับแล้วเนี่ย แล้วคุณพ่อชอบเตะฟุตบอลไหมครับ ยิ่งกว่าชอบอีก สมัยหนุ่มๆน้าเคยเป็นนักกีฬาโรงเรียน พ่อเตะทีเนี่ยสาวๆกรี๊ดเลยนะ โอ้โหจริงเหรอครับเนี่ยทำไมกั้งไม่เคยเล่าให้ผมฟังเลยอะครับ เพราะน้าไม่เคยเล่านะ อืม กลัวเล่าแล้วมันจะไปกดดันกั้ง ก็เลยปล่อยให้เขาทำในสิ่งที่เขาอยากจะทำไปดีกว่า อืมแต่ปล่อยเกินไปมันก็น้อยใจนะครับ ขอโทษทีครับ พอดีว่าผม ไม่เป็นไรหรอกน้าเข้าใจ ถามหน่อยสิ ครับ กั้งเขาพูดถึงน้าว่ายังไงบ้าง มันก็น้อยใจคุณพ่อแหละครับ ที่บอกให้มันไม่ต้องพยายามเลย มันก็เลยรู้สึกว่าเหมือนตัวเองไร้ค่า ไม่เก่งอะไรเลยสักอย่างหนึ่ง มันเก็บกดจนถึงขั้นที่ไปบูลลี่เด็กโรงเรียนด้วยนะครับ แต่ดีนะครับ ที่ผมได้สั่งสอนมันไปแล้ว น้าคงเป็นพ่อที่แย่มากเลยสินะ ผมว่าคุณพ่อก็น่าจะมีเหตุผลใช่ไหมครับ
ำสัญญาที่น้าให้ไว้กับแม่ของกั้ง ก่อนแม่เขาจะตาย ไงมึง เป็นไงบ้างวะ ก็ดี กูได้เจอท่านผู้ว่าตัวเป็นๆนะ ไม่ใช่ดิ กูหมายถึงว่าที่มึงไปลาออกกับพี่เจ๋งอะเป็นไงบ้าง ก็ให้ออกแหละ แต่เขามีงานอย่างที่กูทำเป็นงานสุดท้ายวะ อย่าบอกนะว่ามึงต้องไปฆ่าคนอะ เปล่า แล้วมึงจะทำหน้าเครียดทำไมวะ เพราะว่ามันต้องรบกวนมึงหลายอย่างเลย เป็นไรปะเนี่ย หมอ ไหวหัวไปครับน้องไปหายใจลึกเต็มสิบเท่าไหร่ 10 ครับ หมอต้องช่วย ชิบหาย ดิ แพ้สงสัยเขาสูญเสียกายไป ยอด เฮ้ยฟิกเลยเหรอ ธรรมดา เฮ้ย สุดยอดเตะกันนะ เฮ้ยขอบใจมาก แล้วไอ้กายเป็นไงบ้างวะ อ๋อ มันก็รอหมอตรวจอยู่อะ ว่าแต่มึงเหอะเมื่อกี้ โอ้โห อย่างตึงเลยนะครับ คนเดียวนี่ยิงไป5 ประตูเลยนะ แหม่ก็แฟนมาดู กูก็ต้องโชว์หน่อยวะ โอ้โห จ้ะพ่อหนุ่มข้างรัก จ้ะ นี่มึงเป็นอะไรปะเนี่ย มึงรู้ป่ะ จริงๆที่กูกลับมาเตะบอลเนี่ยเพราะกูอยากพิสูจน์ให้พ่อกูเห็นว่ากูสามารถทำทุกอย่างได้โดยไม่ต้องพึ่งเขาแต่เสียดายว่ะสุดท้ายแล้วเขาก็ไม่ได้มาเห็น ที่จริงเขาแวะมาแล้วนะเว้ย แต่ว่าเขาติดธุระสำคัญมากอะเขาเลยต้องกลับไปก่อน นี่เขามา ไอ้กั้ง มึงสำคัญกับเขามากนะเว้ย สำคัญเฮียสำคัญจริงมาดูย้อนแย้งไปหมดเลยวะมึงก็รู้ว่าเขาทำอะไรกับกูบ้าง แล้วถ้าเกิดว่าพ่อเขามีเหตุผลของเขาเองอะ เหตุผลเฮียเลยเหตุผลที่ว่าเห็นกูกราบจนทนไม่ได้มั้ง กูได้ลองคุยกับพ่อมึงมาแล้วอะแล้วกูก็รู้มาว่า มันไม่ใช่แบบที่มึงคิดเลยอะ มันเป็นสัญญาที่ให้ไว้กับแม่ของกั้ง ก่อนแม่เขาจะตาย สัญญาเหรอครับ สมัยก่อนน้าดุกับกั้งมาก นึกออกไหม พ่อแบบพี่ใครก็เกลียดนะ
รดตกก็ตีหนีไปเล่นเกมก็ด่า ตอนนั้นแม่กั้งเขาต้องคอยห้ามน้าอยู่ตลอด จนถึงวันที่แม่กั้งเขาป่วยหนักเขาเลยสั่งเสียกับน้าไว้ เป็นคำที่น้าจำมาจนถึงทุกวันนี้ อย่าใจร้ายกับกั้ง เพราะว่าแบบนี้คุณพ่อก็เลย ใช่ มันยากนะสำหรับน้า เพราะถ้าน้าดุกั้ง กดดันกั้ง ก็เท่ากับว่าน้าใจร้ายกับกั้ง ทางเดียวที่น้าจะไม่ต้องทำแบบนั้นก็คือน้าต้องปล่อยวาง กั้งอยากทำอะไร อยากเป็นอะไรน้าก็ต้องปล่อย ท่องทุกวันว่าอย่าคาดหวัง อย่าไปกดดันเขา แต่พอเกิดเรื่องวันนั้นน้าก็คิดได้ ว่าสิ่งที่น้าทำลงไปมันอาจจะผิดมาตลอด ที่จริงแล้วเขาโคตรอยากคาดหวังในตัวมึงเลยนะ แต่เขาทำไม่ได้ ก็เพราะสัญญานั้น เฮ้ยไปกินข้าวป่ะ คนเลี้ยง ไม่ไปกับเพื่อน กูน่าจะกลับว่ะ ฮะ บ้านมีอะไรให้รีบกลับวะ มีพ่อกูไง กลับกันเถอะ ไปเลย ฝากเอากระเป๋าด้วยฝากมันกลับนะ เจอกันโอเคเจอกันเร็ว ไปละเจอกัน เจอกัน แล้วพอเวลามีเรื่องดีๆกลับไปก็จะไม่เจอพ่ออีกเพราะพ่อเข้าโรงพยาบาล เสียใจรอ มอเตอร์ไซค์จากโคราชมากรุงเทพนี่คือแบบ เดินลงนี่คือขาทาง เกิดเรื่องอะไร เกิดอะไรขึ้นวะ เกิดอะไรขึ้นนะครับมีเรื่องให้ช่วยเยอะเลยคืนนี้หรือเปล่า คือติดคุกแทนกูหน่อยหรือเปล่า เนม แต่เนมจะเป็นคนไม่ดีจริงๆหรอ เ
หมอครับคนไข้เป็นยังไงบ้างครับ คนไข้รอดจากวิกฤตแล้วนะครับหมอได้ผ่าตัดเอาหัวกระสุนออกให้เรียบร้อยแล้ว โชคดีที่ไม่ถูกอวัยวะสำคัญ ขอบคุณคุณหมอมากนะครับ แต่ก็ยังไว้ใจไม่ได้100%นะครับเนื่องจากคนไข้เสียเลือดนาน ยังต้องลุ้นว่าร่างกายคนไข้จะฟื้นกลับมาได้ไหม แสดงว่าพ่อมีโอกาสไม่ฟื้นนะครับ คงต้องรอดูอาการสักระยะหนึ่งก่อนนะครับ ตอนนี้เพิ่งผ่าตัดเสร็จหมอคงบอกอะไรบ้างไม่ได้ แต่เมื่อกลางดึกของเย็นวันนี้นะคะ ได้เกิดเหตุยิงกันภายในบ้านของว่าที่ผู้สมัครสสอย่างคุณก้องเกียรติสุขประเสริฐค่ะ โดยสาเหตุคาดว่าน่าจะเป็นการชิงทรัพย์นะคะ ซึ่งผู้ต้องหานั้นระบุว่าเป็นลูกจ้างที่ทำงานอยู่ภายในบ้านของคุณก้องเกียรตินะคะ ชื่อว่านายสายฟ้าหอมจันทร์ค่ะ เจ้าหน้าที่นะคะได้มีการเข้าไปตรวจค้นอีกครั้ง ตำรวจว่าไงบ้างวะ ไม่รู้ว่ายังสืบสวนไม่เสร็จเลย กูขอโทษนะเว้ยที่พี่กูทำให้เกิดเรื่องนี้ ไม่ดิ มันยังไม่ใช่ซะหน่อยอะ ป่านนี้คนแม่งสาบส่งพี่กูทั้งประเทศแล้วมั้ง กูเชื่อว่าพี่มึงได้ทำไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะกูก็จะผ่านเรื่องนี้ไปกับมึง ขอบคุณนะมึง พี่ผมเป็นไงบ้างครับ เขาเพิ่งสารภาพว่าเป็นคนยิงคุณก้องเกียรติเองครับ ฮะ ผมว่ามันต้องมีอะไรที่มันเข้าใจผิดกันแน่ๆเลยครับ ผมขอเข้าไปคุยกับพี่ชายผมได้ไหมครับ ไม่ได้ครับ หลังจากนี้พี่ชายของน้องต้องถูกนำตัวไปฝากขังที่เรือนจำเพื่อสอบสวนเพิ่ม ขอตัวครับ เนี่ยที่เนมฝากไว้ก็คือนี่แหละให้ช่วยเรื่องนี้แน่ๆเลยจะเป็นแฟนกับน้องชายของคนที่ยิงพ่อเราได้อย่างไรอันนี้ก็เป็นแฟนกับคนที่พี่ชายเราไปยิงพ่อเขาไม่ได้หรอกมึง มึงรีบกลับไปเก็บของแล้วมึงออกไปจากบ้านกูไง แค่สายลมที่พัดเรื่อยไปไม่เคยเข้าใจรักเป็นแบบไหนผ่านความเงียบเหงาผ่านความเหน็บหนาวไม่รู้มาเท่าไรและโชคชะตาก็พาเธอเข้ามาฉุดฉันขึ้นมาจากความอ้างว้างกลายเป็นลมที่พัดยังมีทิศทางมันแปลกที่ข้างในมีบางอย่างที่ดูเปลี่ยนไปยิ่งได้ใกล้เธอยิ่งหวั่นไหวเพิ่งรู้คำตอบของใจเป็นลมที่เพลอไปรักเธอจนหมดใจ ลายนี้เป็นลายที่กูชอบมากเลยแหละเพราะงั้นเก็บไว้ดีๆ มันเป็นอย่างไรเพิ่งรู้ใจตัวเองเหมือนกันว่าที่ทำลงไปเธอมันเรียกว่าความรักก็เป็นสายลมที่พัดที่ผ่านมาพบเธอขาดเธอไปในใจข้างในฉันคงเอาแต่เพ้อเป็น
ไปก่อนมั้ยล่ะหนึ่งก่อนนะสอง ก็เธอไว้ดึงลมที่อยู่ข้างกายไม่จากไปไหนตกลงเรื่องของเราเป็นยังไงอะถ้ามึงเปิดใจให้กูอะช่วยเปิดประตูให้กูหน่อยได้ไหม มันแปลกที่ข้างในมีบางอย่างที่ดูเปลี่ยนไปยิ่งได้ใกล้เธอยิ่งหวั่นไหวเพิ่งรู้คำตอบของใจเป็นลมที่เพลอไปรักเธอจะมองใช้ก็เพิ่งได้มาเข้าใจว่าความรักมันเป็นอย่างไรเพิ่งรู้ใจตัวเองเหมือนกันว่าที่ทำลงไปเธอมันเรียกว่าความรักก็เป็นสายลมที่พัดที่ผ่านมา แล้วฝนตกด้วยนะ เธอขาดเธอไปในใจข้างในฉันคงเอาแต่เพ้อ กูชอบมึง ดึงลมที่อยู่ข้างกายไม่จากไปไหนเดี๋ยวผมช่วยครับ เชื่อ ผมดูข่าวแล้วครับ คุณกิ่งกำลังจะไปนอนเฝ้าคุณก้องใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมไปส่งครับ ใช่จ้ะเธอไม่น่าจะต้องมาเจอเรื่องวุ่นๆแบบนี้เลยนะ คุณกิ่งน่าจะวุ่นวายกว่าผมเยอะเลยนะครับ ใครจะไปคิดว่าไอ้สายฟ้าจะทำอย่างนั้น ฉันก็ไม่คิดเหมือนกันนะ แล้วอาการคุณก้องเป็นไงบ้างครับ โชคดีที่หมอยื้อชีวิตไว้ได้ แต่ก็ต้องลุ้นว่าจะฟื้นเมื่อไหร่จ้ะ ฮะ ต้องผ่าตัดเข่าเลยเหรอวะ กูผ่าตัดเสร็จแล้ว มึงไม่ต้องเป็นห่วงกูหรอก กูอะเป็นห่วงมึงมากกว่า ถ้ามีอะไรให้กูช่วยมึงบอกกูได้นะเว้ย มึงไปพักผ่อนเถอะ ขอบใจนะเว้ยที่โทรมา โอเคไม่ว่ากันมึง ทุกคน เวลาแบบเนี้ยเธอต้องการคนช่วยนะ อาจารย์ก็เลยพาเพื่อนมาด้วย กูว่าเรื่องพี่มึงอ่ะมีเงื่อนงำอยู่นะเว้ย กูอ่านคนนั้นมา กูรู้ พวกฉันคุยกับอาจารย์นับดาวแล้ว ว่าจะช่วยกันหาทนายมาช่วยพี่แก ใช่ อาจารย์มีเพื่อนที่เป็นทนายอยู่ ส่วนเรื่องค่าจ้างเนี่ยไม่ต้องกังวลนะ เดี๋ยวอาจารย์ช่วยออกเอง เดี๋ยวหนูช่วยออกด้วย หนูมีเงินเก็บเยอะ ส่วนผม ไม่มีเงิน แต่ว่าให้ช่วยอย่างอื่นได้นะ ไม่เป็นไรหรอก ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะ แต่ขอรับไว้แค่น้ำใจดีกว่า เอ้ยไม่ได้เปล่า เดี๋ยวพี่มึงก็ติดคุกจริงๆหรอก กูแค่ไม่อยากดึงใครมาเดือดร้อนกับกูอีกแล้วอะขอโทษด้วยนะทุกคน ถึงจะผ่าตัดสำเร็จด้วยดีเนี่ย แต่คนไข้ยังต้องทำกายภาพอีกเยอะมากนะคะ ถ้าเกิดมึงเชื่อ มึงก็จะสู้เว้ย แต่ถ้าเกิดมึงถอดใจตั้งแต่แรกเนี่ยนะทำยังไงก็ไม่หายหรอกเว้ย แค่ฟัง Spotify
ให้เพลงที่ใช่ไปหาคุณ ถึงจะผ่าตัดสำเร็จด้วยดีเนี่ย แต่คนไข้ยังต้องทำกายภาพอีกเยอะมากนะคะ แล้วแบบนี้เขาจะกลับมาเตะบอลได้อีกไหมครับ ต้องเรียนโค้ชตามตรงนะคะ มันขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของคนไข้ค่ะ บางคนเนี่ยใช้เวลาไม่นานก็สามารถกลับมาเล่นได้ใหม่ แต่ว่าบางคนโชคร้ายหน่อยก็อาจจะกลับมาเล่นไม่ได้อีกเลยค่ะ กายลูก เป็นพื้นที่ของสองคนนี้บ้างนะฮะ นึกถึงสภาพไหล่ตัวเองเลย นี่ยังไม่สมบูรณ์เหมือนเดิมเลย เอ็นดู ผมมึงกินยาไปนะครับ มีอีกแล้วเหรอ เฮ้ย มาได้ไงเนี่ย เวลานี้เขาไม่เยี่ยมไม่ใช่หรอเร็วๆเบาๆกูแอบเนียนเข้ามา แล้วมาทำเชี่ยเวลานี้เนี่ย พอดีกูมีอะไรอยากให้มึงดูอ่ะ ตามกูไปดาดฟ้าหน่อยดิ มึงบ้าปะเนี่ย กูเพิ่งผ่าตัดเข่ามานะเว้ย ว่ะ งั้นขี่หลังกูไหม นี่มึงคิดเที่ยอะไรอยู่เนี่ย นะไปเร็วหรือมึงจะนอนเป็นหมาหงอยอย่างนี้ ตัวเราก็เล็กกว่าเขาอะนะ ไอ้ ยังแบกเขาขึ้นหลังได้อีกเอาสิอะ แค่ด่านฟ้าแน่นะ โรงพยาบาลให้ไปไหนวะ โอ้ยค่อยๆกูเจ็บสำออยไปป่ามึงได้ไอ้สัตว์ยืนให้ได้ก่อนมึงอะไหวปะเนี่ยสายลม มีคิวว่างแล้วเหรอให้ทำงานได้แล้วเหรอ ทำงานควบ2 กะไหวแน่นะ ไหวครับ ก่อนนั้นนี่คิวเต็มไม่ใช่เหรอ ขอบคุณเฮียมากเลยนะครับที่ช่วยผม เฮียก็ช่วยเองได้เท่านี้แหละ ขอให้เก็บเงินแล้วก็จ้างทนายได้เร็วๆนะ ครับ นี่รถใคร ไม่ได้นะ เราจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ รับบทเป็นคนดีกว่ามึงนี่กูอุตส่าห์แกล้งจัดฉากให้มึงขโมยนาฬิกากูไปขาย มึงจะได้มีเงินไปจ้างทนาย มึงรับบทเป็นคนดีเงี้ย ชาติไหนมึงจะได้มีเงินไปช่วยพี่มึง ฮะ จริงๆแล้วผมก็ยังพอมีเงินเก็บอยู่บ้างครับพี่ แต่ผมต้องหาส่วนที่เหลือมาคืนพี่อะครับ เอาเป็นว่าเดือนนี้มึงยังไม่ต้องจ่ายแล้วกัน ถือซะว่าเป็นสิ่งเดียวที่กูช่วยมึงได้ตอนนี้ แล้วก็ค่านั่งรถไม่ต้องทอน
จากไหนเยอะแยะไปขโมยนาฬิกามาแน่เลยเนี่ยถึงมีหลายเรือนขนาดนี้ที่ข้อมือก็เรือนหนึ่งในรถก็เรือนหนึ่งทำไมมาซะดึกเลยล่ะลูกนะไหนว่าจะนอนบ้านไงคืนเนี้ย คืนนี้กั้งขอนอนกอดย่านะครับ กลางครับย่าถามจริงๆนะกลางคิดว่าสายฟ้าเขาเป็นคนทำเหรอ ก็เขาบอกว่าเขาเป็นคนทำไม่ใช่เหรอครับ เอาจริงๆนะย่าว่าคนที่รักน้องอย่างสายฟ้าคงไม่ทำให้น้องเขาลำบากทุกวันนี้ย่าก็ยังเชื่ออย่างนั้นอยู่นะลูกหรือว่า สายฟ้าก็จะโดนข่มขู่ ย่าครับ ตอนนี้ย่ากำลังเห็นใจคนที่ทำให้พ่อต้องเป็นแบบนี้นะครับ คนจน เวลาอยากจะได้ตังค์มันทำได้ทุกอย่างนะย่าอย่าไปเห็นใจเพราะว่าสงสารมันเลยครับเพราะสุดท้ายคนที่เจ็บก็คือเราเองมันรำคาญพระเอกแล้วนะรำคาญพระเอกเรื่องนี้แล้วนะเปลี่ยนเร็วเหลือเกินเนี่ยร้องไห้แล้วก็เปลี่ยนเลยนะต้องให้ร้องไห้หนักกว่านี้ โอ้ยจะถึงอย่างเงี้ยกูเมื่อยแล้วเว้ยโอ้ยไอ้สัตว์กูดิต้องบ่นเมื่อยใกล้ถึงแล้วโอ้ยโอ้ยไปไหมนี่พากูมาดูท้องฟ้าเหรอดูใน YouTube ก็ได้ปะ กูพามาดูดาวตกเว้ย เพื่อมึงจะขอพรให้เขามึงหายบ้างไง แล้วมึงดูพยากรณ์แล้วเหรอว่าวันนี้มันจะตก ดูทำไมวะ ดาวตกมันก็มีทุกวันปะ โอ้โหไอ้ควายดาวตกก็มีทุกวันแต่อยู่ที่ว่ามึงจะให้มึงเห็นหรือเปล่า เออน่างั้นแสดงว่ามันก็มีโอกาสปะวะ นั่งดูไปเถอะ วันเนี้ยมีแน่ เฮ้ยฟ้ากรุงเทพจะเห็นดาวตกไหมนะ 2 ชั่วโมงผ่านไป กูขอโทษว่ะวันหลังเดี๋ยวกูดูพยากรณ์มาก่อนก็ได้ กูอยากโง่ได้เหมือนมึงว่ะที่เชื่ออะไรลมๆแรงๆก็ได้ ชั่วโมงที่ 2อ่ะ ยังไม่มา ชั่วโมงที่ 3อาจจะมาก็ได้ปะไม่ก็ชั่วโมงที่ 4 5 6เดี๋ยวก็มา ก็เหมือนข่าวมึงอ่ะอาจจะไม่หายวันนี้ถ้าเกิดมึงเชื่อสักวันมันก็จะหายเว้ย มึงนี่ควายอีกแล้วนะถ้าเชื่ออย่างเดียวแล้วหายอ่ะคนทั้งโลกแม่งก็ไม่ป่วยแล้วปะวะ มึงก็ดิควายเกิดมึงเชื่ออย่างเดียวเนี่ยมันจะหายให้มึงไหมมึงก็กายภาพบำบัดไปด้วยดิวะถ้าเกิดมึงเชื่อมึงก็จะสู้เว้ยแต่ถ้าเกิดมึงถอดใจตั้งแต่แรกเนี่ยนะทำยังไงก็ไม่หายหรอกเว้ยกูถ่ายคลิปมึงตอนร้องไห้ไปด้วยดูปะ เฮ้ยใครร้องไห้กูไม่ได้ร้อง เอ้ยใช่เปล่าดูไหมดูก็เอาให้ดู เฮ้ยมึงลบไปเลยนะ
ถ้าเกิดมึงไม่ร้องเนี่ย มึงจะให้กูลบทำไมวะ กูแค่นั่งเฉยๆแต่ว่าไหล่มึงโยกนะเว้ยแบบอ๋อก็กูเป็นนักกีฬาไง กูก็ต้องแบบยืดเส้นยืดสายอะไรเงี้ย ที่มึงแบบสะอื้นแบบไหลโยกกูสะอึกกูลืมกินน้ำนั่นแหละนั่นแหละกูสะอึก คุณก้องเขายังไม่ตายใช่ปะ แต่นอนเป็นเจ้าชายนิทราอยู่เลยไม่รู้จะฟื้นเมื่อไหร่ ก็ดี กูนึกว่าเขาจะตายแล้วอะ ตกลงว่าคืนนั้นมึงยิงจริงใช่ไหม ใช่ กูยิงเอง แล้วมึงทำไมวะ กูแค่จะขโมยของเอาไปใช้หนี้อะแต่กูไม่คิดว่าคุณก้องเขาจะมาเห็น เอาปืนมา สุดท้ายแล้วมึงแม่งก็ไม่บอกความจริงกูอยู่ดีเหรอวะ กูขอร้องเถอะมึงบอกความจริงกูมาดิว่าคืนนั้นแม่งเกิดเหี้ยอะไรขึ้นน่ะน่าช่วยมึงได้ไง เอาปืนมาจากไหนก่อนก็มีแต่เพื่อนเธอคุณเนมที่มีปืน มึงลืมกูเหอะ กูฝากมึงใช้ชีวิตที่เหลือข้างนอกด้วยนะ แล้วมึงจะมันจบแบบนี้เหรอวะ กูขอโทษนะ ที่กูสัญญากับพ่อกับแม่ไว้ว่ากูจะดูแลมึงอะกูทำไม่ได้แล้ว เฮ้ย ไอ้สายฟ้าเชี่ย ไม่รู้ว่าโดนเนมขู่อะไรไว้ หรือขออะไรไว้ ถึงได้ยอมขนาดนี้ ขอบใจนะ ไหนบอกพี่ว่ารับแต่งานกินข้าว แล้วทำไมเดี๋ยวนี้รับงานกินเหล้าด้วยล่ะของเราอ่ะ คือเรื่องมันยาวนะครับ พอดีว่าช่วงนี้ต้องใช้เงินนิดหน่อยนะครับพี่ มีปัญหาอะไรอ่ะ บอกพี่ได้นะหืม พึ่งแต่ตัวเอง ดื่มนิดนึงเอาสิดื่มหน่อย มีเพื่อนก็ ไม่มีอะไรหรอก ไม่ขอความ แต่ว่า ช่วยเหลือคนที่ ผมดื่มมาเยอะนะครับ แค่ดื่มเป็นเพื่อนพี่ก็พอ รู้ไหมอ่ะ เราถูกชะตาพี่อ่ะตั้งแต่กินข้าวครั้งที่แล้วล่ะเร็วนิดนึงน่ารักมากกิน ใส่ยาไว้หรือเปล่าสิเนี่ยโดนใส่ยาจริงๆด้วยอ้าย เชี่ยแก้วเดียวทำไมไม่มึนจังวะ สายลม ใส่กดเบอร์ฉุกเฉินเวลาต้องใส่โทรไปหา สายลม กังหันแน่เลย สายลม อ
เฮียอะไรเนี่ยน้องเป็นใครเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าเข้าใจผิดเฮียอะไรบอกไปดิฟังพี่พูดก่อนเฮียมึงจะไปไม่ไปมึงจะไปไม่ไปเร็วแล้วเจอห้องได้ไงก่อนอ่ะเก่งจังเลยอ่ะช่วยตั้งสติหน่อยได้ไหมตั้งสติดิมึงรู้ตัวอย่างมึงลงหลอกเอาอ่ะกูไม่โง่เองอะแล้วมึงทำไมวะ มึงอยากได้เงินขนาดต้องมาทำงานนี่เหรอฮะมึงหิวเงินมากใช่ปะมึงหิวเงินมึงหิวเงินมึงหิวเงินเหรอฮะมึงหิวเงินมากกูจะซื้อมึงเองเอาปะ มึงก็เอาดิสำหรับกูอ่ะมึงไม่มีค่าแค่เงินเหรอวะมึงก็เอาเลยทำเหี้ยอะไรมึงก็ทำเลยดิแค่สายลมที่พัดเรื่อยไปไม่เคยเข้าใจรักเป็นแบบไหนผ่านความเงียบเหงาผ่านความเหน็บหนาวไม่รู้มาเท่าไรและโชคชะตาก็พัดเธอเข้ามาฉุดฉันขึ้นมาจากความอ้างว้าง รักเขาครั้งแรกก็พอจังหวะนี้เราแพ้เขาอยู่แล้วเราสงสารเขามีบางอย่างที่ดูเปลี่ยนไปยิ่งได้ใกล้เธอยิ่งหวั่นไหวเพิ่งรู้คำตอบของใจที่ทำหน้าบูดนี่คือหายใจไม่ออกตอนนี้นั่งทับกันอยู่หัวใจในสายลมเหตุการณ์วันนั้นถ้าสมมติว่าเป็นกูมึงจะเชื่อว่ากูเป็นคนยิงพ่อมึงไหมก็คงไม่ทำไมไอ้เชี่ยพอกูเชื่อใจมึงไงขึ้นมาถ้าเราเจอเรื่องร้ายๆแปลว่าอีกไม่นานเราจะเจอเรื่องดีๆครับ ไปเรียกหมอก่อนนะไอ้ข้างหันไปโรงพยาบาลโอเคครับก็EP นี้เนาะเรารู้สึกว่ามาเดากันก่อนว่าใครเป็นคนร้ายยังไงคิดว่าสายฟ้าไม่ใช่แน่นอนแต่คิดว่าเนมต้องมีส่วนอยู่แล้วแต่เนมทำไปก็เพราะว่าเจ้านายเขาสั่งมานะฮะคิดว่าไม่ได้ทำไปเพราะความเต็มใจหรอกทำไปเพราะเจ้านายสั่งมาแต่ก็ยังเป็นการกระทำที่ผิดอยู่ดีเราเชื่อว่าเนมก็มีส่วนเอี่ยวแล้วก็เป็นส่วนที่ผิดอยู่ดีไม่แน่ใจบทจะออกมาทางไหนนะถ้ามันมีได้2แบบคือถ้าบทอยากจะอวยเนมมากอยากจะให้ส่วนเนมเป็นคนดีที่กลับใจเนี่ยก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะเขียนออกมาทางไหนว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในวันนั้นหรือว่ามีการอะไรขึ้นซึ่งคนที่รู้ความจริงคือคุณพ่อเขาก็ได้ที่รู้เห็นความจริงอยู่แล้วกำลังจะฟื้นขึ้นมาซึ่งเราไม่แน่ใจว่าที่เนมทำตัวดีแบบนี้หรือเข้าถึงแบบนี้หรือยังทำงานที่นี่อยู่เนี่ยเพราะว่าต้องการอะไรหรือเปล่าหรือต้องการปิดปากคุณพ่อหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่รู้อันนี้มองไปทางร้ายด้วยนะมันเป็นไม่ได้หลายเวย์มากๆก็ต้องรอดูแล้วกันว่าเรื่องจะไปทางไหนนะฮะแต่ที่แน่คือเนมน่าจะได้นาฬิกาไปหลายเรือนแหละถึงได้รวยขึ้นมาขนาดนี้นะจะเห็นว่ามีเอานาฬิกามาวางยั่วทั้งตัวของสายลมเองนะครับแล้วก็ตัวเองที่ใส่อยู่ในข้อมือด้วยก็เป็นนาฬิกาที่แพงคิดว่าน่าจะแบบว่าได้มาหลายเรือนเหมือนกันจากการขโมยครั้งนี้ก็ต้องรอดูแหละว่าความจริงคืออะไรนะฮะแต่คิดว่ายังไงสายฟ้าไม่ได้ทำแน่นอนซึ่ง EP เนี่ยเรารู้สึกว่า
ธีมของ EP นี้ไม่มีอะไรเลยนะครับผมคือความเข้าใจผิดกันความรักที่มันเกิดความเข้าใจผิดกันจริงๆมันรักกันได้ยากเนาะถ้าสมมติว่าพี่ชายเอาจริงๆในคิดในแง่ของความเป็นจริงถ้าสมมติสายฟ้าเป็นคนทำขึ้นมาจริงๆเนี่ยความรักครั้งนี้เกิดขึ้นมาได้ยากมากนะฮะแล้วมันก็เหมือนกับมันจะมีความรู้สึกแบบมันต้องทำใจกว้างมากๆเลยอะเพราะอะไรเพราะว่าพี่ชายของคนที่เรารักคือคนที่ฆ่าพ่อของเราหรือคนที่ยิงพ่อของเรามันแบบโอ้โหมันแบบทุกๆครั้งที่เห็นหน้าเขามันก็ต้องนึกถึงเรื่องของพ่อเราที่ถูกยิงอ่ะมันยากมากมันเลยเป็นความทรมานมากๆเลยเข้าใจตัวของกังหันมากๆว่ามันเป็นความทรมานขนาดไหนที่แบบรักก็รักห่วงก็ห่วงคิดถึงก็คิดถึงสงสารก็สงสารเขาแต่มันก็เห็นหน้าเขามันก็เจ็บปวดอ่ะมันคือแบบมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบเจ็บปวดมากๆมันรู้สึกว่าเข้าใจในสิ่งที่แบบว่ากังหันเป็นอยู่ตอนนี้มากๆมันเลยเหมือนกับควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้อยากจะช่วยเขาเหลือเกินอีกใจนึงก็โกรธเขาเหลือเกินเกลียดเขาเหลือเกินคือมันเป็นฟิลแบบนั้นอะไรเงี้ยขณะที่อีกคนนึงเนี่ยตัวสายลมเองเขาก็ไม่คิดว่าพี่ชายเขาจะเป็นคนแบบนี้เขารู้ว่าลึกๆว่าพี่ชายเขาไม่ให้ทำเขาเลยมีคำถามใน EP ต่อไปว่าถ้าเป็นพี่ชายเราทำขึ้นมาจริงๆหรือถ้าเป็นเราทำขึ้นมาเธอจะเชื่อไหมว่าเราทำมันเป็นคำถามนี้ขึ้นมาเพราะอยากจะรู้สึกว่าเธอเชื่อแบบนี้จริงๆหรอว่าพี่ชายเราทำเพราะทางการเรายังไม่เชื่อนะว่าพี่ชายเราทำคุณย่าก็ยังไม่เชื่อเลยเห็นไหมว่าพี่ชายเขาทำอะไรเงี้ยซึ่งเขารู้ว่าความจริงเป็นแบบนั้นแต่ในเมื่อพี่ชายยังไม่ยอมบอกความจริงยังอ้ำอึ้งอยู่แบบนี้เขาคงไม่มีหน้ากลับไปเจอตัวของกังหันได้หรอกเขารู้สึกว่ามันก็ไม่โอเคกับสิ่งที่มันเป็นอยู่ตอนนี้เหมือนกันมันก็เลยเป็นความรู้สึกที่เหมือนแบบกระอักกระอ่วนใจลึกๆก็อยากเจอกังหันแหละแต่มันทำไม่ได้เพราะว่าด้วยความที่แบบเราไม่กล้าเอาหน้าไปสู้เขาอ่ะมันรู้สึกแบบมันเป็นฟีลลิ่งแบบนั้นแต่ความที่สุดโต่งของตัวสายลมมันก็เกินไปนิดนึงตรงที่ว่าเขาเป็นคนที่ชอบยืนด้วยตัวคนเดียวชอบแก้ปัญหาด้วยตัวคนเดียวเพราะไม่อยากให้คนอื่นมาเป็นปัญหาหรือไม่อยากให้คนอื่นมาเจอปัญหาที่เขาเจออะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่อยากให้คนอื่นมาเดือดร้อนในสิ่งที่เขากำลังเผชิญอยู่มันเลยกลายเป็นว่าบางครั้งอะครับผมเรื่องบางเรื่องอ่ะมันทำด้วยตัวคนเดียวไม่ได้เรื่องบางเรื่องมันต้องได้รับความหวังดีได้รับความช่วยเหลือจากใครสักคนหนึ่งในเวลาที่เรารู้สึกว่ามันต้องการนะฮะคนนะครับที่เราอยู่กันเป็นสังคมคนที่เราอยู่กับเพื่อนมิตรภาพต่างๆที่มันมีอยู่ก็เพื่อเวลานี้แหละเพื่อเวลาที่เราเดือดร้อนน่ะแล้วเรารู้ว่ามีใครสักคนหนึ่งอยู่ที่อาจจะคอยซัพพอร์ตเราในยามที่เรารู้สึกว่าเราต้องการใครสักคนหนึ่งและนั่นคือเวลาแบบนี้แต่ตัวสายลมกับเรื่องที่จะไม่รับความช่วยเหลือนั้นเพราะฉะนั้นน่ะมันเป็นการเข้าใจของเขาเข้าใจในมุมของเขานะว่าไม่อยากให้ใครอื่นมาเดือดร้อนแต่บางครั้งอะฮะมันเป็นจุดที่เราต้องวิเคราะห์ตัวเองด้วยว่าเราอะต้องรับความช่วยเหลือหรือเปล่าซึ่งเขาไม่ได้เห็นตรงนั้นเขาคิดว่าเขาสามารถจะรับผิดชอบตัวเองก่อนมันก็เลยเกิดเป็นปัญหาแบบนี้ขึ้นมามันเลยกลายว่ามันก็ทำให้เขาเกือบหลงผิดไปขโมยนาฬิกาทำให้เขาต้องมาเป็นโฮสต์แบบนี้นะครับผมเพื่อหาเงินซึ่งมันก็อยู่ในโอกาสที่มันมีความเสี่ยงอะไรอย่างมากยิ่งคุณอยากได้เงินเร็วเท่าไหร่อยากได้เงินเยอะเท่าไหร่คุณก็ต้องยิ่งทำอาชีพที่มันเสี่ยงมากขึ้นเท่านั้นหรือทำอาชีพที่มันแบบว่าต้องใช้ตัวเองเข้าแลกเท่านั้นอะไรเงี้ยโดยที่คุณไม่รู้เลยว่ามันจะเสี่ยงหรือไม่เสี่ยงแบบไหนคาดเดาไม่ได้เพราะฉะนั้นความรู้สึกคือจริงๆอาชีพโฮสต์เป็นอาชีพที่สุจริตและอาชีพที่ดีนะฮะผมรู้สึกว่าอาชีพโฮสต์เป็นอาชีพที่ได้เงินเยอะพอสมควรเหมือนกันแต่มันก็มีความเสี่ยงอยู่เหมือนกันว่าเราไม่รู้ว่าเราเจอลูกค้าแบบไหนเจอลูกค้าดีก็ดีไปเจอลูกค้าไม่ดีก็เละเหมือนกันเพราะฉะนั้นน่ะมันคือความเสี่ยงก็มาพร้อมกับเงินที่มันมากขึ้นทีนี้พอตัวเองเข้าไปอยู่กับความเสี่ยงแบบเนี้ยมันก็ปิดกั้นความช่วยเหลือจากคนอื่นเพราะสุดท้ายถึงจุดหนึ่งตัวนี้เราเองน่าจะรู้ตัวดีแล้วแหละว่าเรากำลังเอาตัวเองเขาอยู่ในจุดที่เสี่ยงจนเกินไปเดี๋ยวคงต้องเริ่มเปิดรับความช่วยเหลือจากคนอื่นแหละเข้ามานะครับแล้วก็ EP เนี้ยสิ่งที่อยากจะเห็นก็คือว่าเราได้เห็นคุณพ่อของเขาแล้วเราเข้าใจความคิดคุณพ่อเขามากขึ้นจริงๆพี่แฮมไม่เคยว่าคุณพ่อเขาเลยนะเพราะรู้สึกว่าเราเข้าใจความคิดของคุณพ่อเขาบางทีเขาอยากจะปกป้องลูกอยากจะดูแลลูกอยากเทคแคร์ลูกบางทีเด็กไม่เข้าใจมากกว่าแต่มันคือการสื่อสารที่ผิดพลาดคือบางทีคุณพ่อทำแบบนึงเพื่ออยากจะให้ลูกเข้าใจแบบนึงแต่จริงๆเราลูกกับเข้าใจไปอีกแบบนึงนั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเราว่าไม่จำเป็นต้องเป็นพ่อลูกหรอกชีวิตจริงเราก็เกิดเราไปต้องการทำสิ่งนึงเพื่อให้เขาคิดเรื่องมองในมุมแบบนี้แต่เขากลับไปมองในมุมอื่นเช่นเราเข้าไปช่วยเหลือใครสักคนหนึ่งเรามีความหวังดีให้เขาเราต้องการให้เขามองเราในแง่ที่รู้สึกว่าเรามีความหวังดีให้กับเขาแต่บางคนอาจจะมองเราเป็นความหวังดีประสงค์ร้ายก็ได้บางคนอาจจะมองเราเป็นแง่ลบก็ได้บางคนอาจจะไม่ไว้ใจเราก็ได้แล้วก็รู้สึกว่าไม่โอเคในสิ่งที่เขากำลังที่เราเทคแคร์เขาก็ได้มันเป็นไม่ได้หมดนะครับอยู่ที่ความคิดของคนเพราะฉะนั้นเราไม่รู้ว่าผู้รับต้องเขาคิดแบบไหนงั้นบางทีถ้าผู้ส่งบอกความจริงไปผู้รับยังไม่เชื่อเลยเราจะเห็นว่า
สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือถ้าให้พ่อบอกความจริงอะไรบางอย่างไปบางทีลูกอย่างตัวของกังหันอาจจะไม่เชื่อพ่อก็ได้เพราะขนาดเห็นไหมมันจะมีประโยชน์ที่กังหันบอกว่าไม่จริงหรอกไม่เชื่อพ่อเขาเป็นคนแบบนั้นจริงหรอนู่นนี่นั่นพ่อจะมาดูเราจริงหรอไม่เชื่อแต่คนที่พูดมันดันเป็นสายลมที่เขาเชื่อใจไงมันเหมือนบุคคลที่3เป็นคนนอกพอพูดแล้วเขาก็เลยเชื่อมันบางครั้งอะครับรอยร้าวของคน2คนหรือความไม่เข้าใจของคน2คนบางทีคน2คนไม่สามารถพูดด้วยกันเองได้นะมันต้องมีบุคคลที่3หรือมีคนนอกอะเข้ามาช่วยพูดบางครั้งมันอาจจะง่ายกว่าก็ได้ซึ่งปกติสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่ผ่านมาคือเป็นแม่ของเขาแต่วันนี้แม่เขาไม่อยู่แล้วเนี่ยคุณพ่อทำตามที่สัญญาไว้กับคุณแม่คือจะไม่อยากเข้มงวดลูกเขาก็คือต้องการเอาตัวออกห่างเลยเพราะเขารู้ว่าถ้าเขาเข้าใกล้ลูกเมื่อไหร่เขาจะเข้มงวดทันทีแต่เขาสัญญาเอาไว้สัญญาคนที่เขารักเหมือนกันอีกคนนึงเอาไว้ก่อนตายเพราะฉะนั้นเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาก็อยากจะปกป้องลูกในอีกแบบหนึ่งซึ่งลูกไม่ได้เข้าใจในแบบนั้นไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาต้องการส่งออกไปไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาต้องการสื่อออกไปซึ่งบางครั้งการที่ไม่ได้สื่อสารกันและกันก็ทำให้เกิดความเข้าใจผิดพลาดได้ซึ่งคนบางคนนะคะเราไม่รู้หรอกว่าเราต้องสื่อสารในแบบไหนทุกๆคนมันผิดพลาดกันได้เนาะบางทีสิ่งที่พ่อคิดว่าลูกจะเข้าใจแต่ลูกก็ไม่เข้าใจบางครั้งถ้าคุยกันตั้งแต่วันแรกๆว่าสิ่งที่พ่อทำไปแบบนี้ต้องการอะไรแต่พอมันให้เหตุผลมากพ่อเขาก็กลัวอีกว่าลูกมันจะเตลิดยิ่งให้เหตุผลมากก็กลัวลูกจะคิดว่าเราตามใจมันก็เลยสู้ไม่ให้เหตุผลดีกว่าเนี่ยมันก็เป็นความคิดของมุมมองที่มันแตกต่างกันนะฮะสุดท้ายมันกลายเป็นความไม่เข้าใจกันซึ่งถ้าไม่มีสายลมอย่างเงี้ยใครจะมาเชื่อมครอบครัวนี้ก็อาจจะเป็นคุณแม่ก็ได้หรืออาจจะเป็นคุณย่าก็ได้คือมันยากมากนะในปัญหาที่เราเกิดขึ้นตอนนี้ลองนึกถึงเป็นปัญหาของครอบครัวครับบางทีทุกวันนี้เราก็มีปัญหากับพ่อกับแม่บางครั้งเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดกันแล้วก็ยังจูนกันไม่ติดมันเป็นเรื่องของคน2คนนะครับไม่ใช่จะเป็นพ่อแม่ลูกกันก็อาจจะไม่เข้าใจกันก็ได้เพราะขนาดคนอื่นคนเป็นเพื่อนกันสนิทกันแค่ไหนบางทียังมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันเลยเพราะมันไม่แปลกที่พ่อแม่ลูกจะไม่เข้าใจกันแต่มันอยู่ที่ว่าพอไม่เข้าใจกันแล้วมันมีคนที่ยอมรับผิดหรือเปล่ามีคนที่ยอมอ่อนให้หรือเปล่ามันมีคนที่ยอมเดินเข้าไปง้อก่อนหรือเปล่าในเมื่อความสัมพันธ์มันต้องผูกกันอยู่แบบนี้ความสัมพันธ์ของครอบครัวมันอยู่ที่ว่าใครยอมรับว่าตัวเองผิดมากกว่าต่างหากเหมือนสิ่งที่ย่าคนน้องพูดเนาะว่าเราแค่ยอมรับผิดได้เร็วกว่าว่าเราไม่ได้ดี 100% นะยิ่งเรารับผิดได้เร็วเราก็จะแก้ปัญหาได้เร็วเราว่าประโยชน์นี้ดีมากๆเลยรู้สึกว่ามันเห็นถึงแบบอีพีนี้ทำให้เห็นถึงปัญหาของครอบครัวบางทีมันเกิดจากเรื่องไม่ที่มันรู้สึกว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้เนาะแค่คำสัญญาบางคำสัญญาบางปมก็เกิดขึ้นมาแล้วบางครั้งการที่เรารู้สึกว่าเราทำไปแบบนึงเพื่อหวังผลแบบนึงแต่ก็ได้ผลลัพธ์อีกแบบนึงมันยากมากกับการที่จะแก้ปัญหาในระดับที่มันเป็นความรู้สึกของคนนะยิ่งเป็นคนที่เรารักทำเราเท่าไหร่ความรู้สึกมันก็ยิ่งฝังลึกแล้วมันก็เป็นปมมากขึ้นเท่านั้นเพื่อนทำเรายังไม่เป็นปมเท่ากับพ่อแม่ทำเราหรือคนที่เรารักทำเรานะฮะเพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้แหละมันคือสิ่งที่มันเป็นตะกอนในใจแล้วมันแก้ยากมากแล้วบางครั้งมันเลยต้องพึ่งแบบจิตแพทย์พึ่งคนนอกบางทีต้องไปพึ่งสิ่งคนอื่นที่ให้คนอื่นพูดมาพึ่งหมอดูอะไรแบบเนี้ยเพราะบางทีนะมันคุยกันเองไม่ได้มันคุยกันเองแล้วมันจูนกันไม่ติดก็เลยบอกว่าเรื่องในการสะท้อนได้เห็นว่าบางครั้งถ้าเรามีปัญหาระดับครอบครัวแบบนี้หรือปัญหาคนที่เรารักมันคงต้องมีเวลาในการสื่อสารกันแหละถามกันว่าสิ่งที่เราเข้าใจอยู่ตอนนี้มันผิดหรือมันถูกอย่างไรโดยการใช้วิธีการพูดกันดีๆคุยกันดีๆไม่ใช่โกรธกันสุดท้ายคุณอาจจะหายจากบ้านไปแล้วคุณอาจจะไม่มีโอกาสได้กลับมาเจอกันอีกเลยเหมือนเรื่องนี้ก็ได้ที่อยู่ดีออกจากบ้านไปไม่เห็นพ่อกลับมาถึงบ้านอยากจะเจอพ่อแล้วไม่เจออีกเลยก็ได้โลกเรามันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับผมว่าถ้าเราอยู่กับคนที่เรารักเรารู้ว่าเรารักเขาเราควรใช้โอกาสที่เรามีหรือเวลาที่เรามีอยู่ตอนนี้กับสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคนที่เรารักดีกว่าอย่ามัวแต่เสียเวลาไปกับเรื่องที่เรามันนั่งคิดเองเพราะสุดท้ายเราอาจจะไม่เหลือเวลาไปเจอกับคนที่เรารักเราก็ได้เราว่าสิ่งนี้กำลังให้กับเราใน EP นี้โอเคก็ EP นี้ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวรอไปรู้กันต่อ EP หน้าว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามกันด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับติดตามเสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย